3 ธุรกิจที่จะพุ่งแรงสุดๆในปี 2022 เพราะโควิด -19 ขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตครับ จากการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสในสหศตวรรษเป็นจุดเปลี่ยนวิธีการลงทุนและการซื้อขาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจจะชะลอตัว นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ เป้าหมายของวิดีโอนี้อย่างแรกเลยก็คือ ให้คุณมีมุมมองที่กว้างขึ้น การเปลี่ยนแปลงเนี่ยสำคัญแค่ไหน และคุณจะปรับตัวอย่างไร รวมไปถึงอธิบายให้คุณฟังครับว่าทำไมการแพร่ระบาดและภาวะถดถอยครั้งนี้จึงแตกต่างจากครั้งก่อน และสุดท้ายผมจะขอแนะนำและให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับธุรกิจที่จะมาแรงสุดๆในปี 2022 กัน หากย้อนไปเมื่อ 1,500 ปีที่แล้วในช่วงยุคกลางนั่นคือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ยุโรปตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 5 ถึงคริสตศตวรรษที่ 15 ลองนึกภาพถึงขุนนางอันสูงศักดิ์และมีช่างฝีมือรับจ้างคุณคิดว่าคนไหนดูมีอิทธิพลมากกว่ากันครับเห็นได้ชัดว่าบุคคลผู้สูงศักดิ์ดูมีอำนาจกว่าใช่ไหมล่ะครับและนั่นก็เป็นเพียงเพราะว่าเขาเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะและยังเป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันแม้ในปัจจุบันนี้การมีทรัพย์สินมากมายสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตที่ดีได้หรือชีวิตที่ทุกข์ยากได้ในตอนนี้สังคมในช่วงยุคกลางเนี่ยประกอบไปด้วยคน3กลุ่มหลักๆครับคือขุนนางนักบวชและชาวนาพวกเขายังเชื่อว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีความสำคัญมากๆในระบบราชการและการบริการและยังคงอยู่ในชนชั้นทางสังคมเพื่อรักษาความสมดุลดังนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลที่มาจากชนชั้นอันดับต่ำๆในสังคมจะไปสู่อันดับสูงขึ้นหรือตำแหน่งที่ดีขึ้นถ้าคุณเกิดในครอบครัวที่มีเกียรติคุณจะใช้ชีวิตที่สุขสบายมีสิทธิพิเศษต่างๆและเช่นเดียวกันถ้าคุณเกิดมาในครอบครัวชาวนาคุณจะต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตของคุณในฐานะชาวนาโดยสถานะตลอดชีวิตที่เหลือถูกกำหนดโดยชนชั้นและที่คุณเกิดซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันนี้ครับหากคุณเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเศรษฐีไม่มีอะไรมากำหนดขอบเขตของคุณหรือแม้กระทั่งชาติกำเนิดของคุณยกตัวอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกามีเพียง 20% ของเศรษฐีในสหรัฐที่สืบทอดความมั่งคั่งจากครอบครัวที่เกิดมาและส่วนที่เหลือคือสร้างความร่ำรวยด้วยตัวเองในศตวรรษของเราเนี่ยข้อมูลคือแหล่งทำเงินที่ดีที่สุดจริงไหมล่ะครับหากคุณมีข้อมูลที่ดีหรือรู้ก่อนใครคุณก็สามารถมองหาช่องทำเงินได้ครับหากคุณเข้าใจและใช้แนวคิดนี้คุณก็สามารถเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยได้เช่นกันครับแต่คุณจะได้ข้อมูลทั้งหมดมาจากไหนมีหลากหลายแหล่งที่คุณสามารถไว้วางใจได้และก็ไม่สามารถไว้วางใจได้อีกเช่นกันแต่เป้าหมายของคุณคือการมองหาข้อมูลที่เป็นกลางซึ่งจะสามารถช่วยนำมาเป็นหลักฐานพื้นฐานให้กับธุรกิจของคุณได้ครับทำไมคนเราต้องซื้อความสำเร็จในธุรกิจหมายถึงการเติมเต็มความต้องการให้กับบุคคลนั้นๆครับไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมใดๆก็ตามนั่นก็คือความสำเร็จเหตุผลที่คนซื้อของก็คือทำเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขาถ้าคุณอยากดูหนังคุณก็ต้องซื้อตั๋วหนังหากคุณอยากทำมิลค์เชคอร่อยๆที่บ้านคุณก็จะต้องซื้อเครื่องปั่นเพื่อให้คุณเข้าใจว่าธุรกิจใดที่เติบโตได้ในปี 2022 นี้คุณต้องเข้าใจหลักเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญที่สุดก็คืออุปสงค์และอุปทานนั่นเองหรือความต้องการซื้อและความต้องการขายเช่นคุณเป็นนักเขียนหนังสือคุณตั้งราคาหนังสือไว้ที่$39นั่นคืออุปทานราคาที่ผู้ขายต้องการในอีกทางหนึ่งมีลูกค้าสนใจหนังสือของคุณเป็นอย่างมากคุณเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเพิ่มกำไรคุณเลือกที่จะเพิ่มราคาหนังสือเพิ่มอีก$10กลายเป็นว่าหนังสือคุณขายอยู่ที่ราคา$49ซึ่งในมุมมองของผู้ซื้อเนี่ยอาจจะมองว่าราคามันสูงเกินไปที่จะจ่ายหมายถึงอุปสงค์หรือความต้องการซื้อนั่นเองเมื่ออุปสงค์ลดลงราคาและอุปทานก็จะลดลงเช่นกันซึ่งไม่ได้อยู่ในจุดตัดกันหรือราคาที่สมดุลวินทั้งสองฝ่ายดังนั้นหากคุณหาราคาหรือจุดสมดุลได้ก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้มากอีกเช่นกันครับเห็นได้ชัดว่ายังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่มีอิทธิพลต่ออุปสงค์และอุปทานแต่การทำความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานนี้และคำนึงถึงเรื่องนี้ก็ช่วยเรื่องการตัดสินใจในแนวทางธุรกิจได้อีกมากเลยล่ะครับธุรกิจที่จะพุ่งสุดๆในปี 2022 ก็คือธุรกิจจัดส่งพัสดุหรือโลจิสติกนั่นเองครับตลาดโลจิสติกเนี่ยคาดว่าจะสูงถึง$12.2 ล้านภายในปี 2022 โดยรูปแบบธุรกิจเนี่ยคือการส่งมอบสินค้าและรับค่าธรรมเนียมสินค้าดังนั้นหากมีการจัดส่ง100รายการไปยังพื้นที่เดียวกันอัตราส่วนรายได้ต่อรายจ่ายก็จะดีมากๆเช่นกัน
การจัดส่งพัสดุเนี่ยถือว่าเป็นอีกธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดีครับแม้ว่าโรคระบาดจะรุนแรงแต่ในทางกลับกันโลจิสติกเนี่ยเติบโตเร็วขึ้นโดยปกติเราจะซื้อของที่ห้างหรือเดินช้อปปิ้งเพื่อดูสินค้าที่สนใจจริงๆผู้คนไม่ค่อยสนใจกับการซื้อของผ่านออนไลน์เพราะกลัวว่าจะถูกหลอกหรือได้สินค้าที่ไม่ตรงตามที่ต้องการหลังจากเกิดโรคระบาดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการจึงทำให้การซื้อของออนไลน์เพิ่มมากขึ้นด้วยมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆผู้คนกลัวการติดเชื้อมีเพียง2ทางเลือกก็คือ 1. ออกไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าเองซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอามากๆและ2ก็คือการสั่งผ่านออนไลน์นั่นเองครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกตัวเลือกที่2และต่อมาจึงพบว่าการซื้อของผ่านออนไลน์เนี่ยสะดวกสบายกว่าที่คิดจนทำให้ธุรกิจการจัดส่งพัสดุเนี่ยมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเพื่อนำส่งสินค้าและสนองความต้องการให้กับผู้ซื้อหากคุณกำลังคิดที่จะเข้าอุตสาหกรรมนี้คุณจำเป็นที่จะต้องพิจารณาถึงคู่แข่งด้วยครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบ business to customer หรือ business to business ซึ่งจะต้องหากลยุทธ์ใหม่ๆและไม่ใช่ธุรกิจเดิมๆรูปแบบเดิมๆยกตัวอย่างเช่น Delta Airlines ที่กำลังเปิดตัวโครงการใหม่ที่ชื่อว่า Delta Clean ตามสโลแกนก็เห็นได้ชัดครับว่าสร้างมาตรฐานความสะอาดปลอดเชื้อและเป็นมิตรต่อสุขภาพซึ่งถือเป็นการยกระดับและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสายการบินและนักเดินทางอีกด้วยครับธุรกิจที่2ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและอนามัยก่อนเกิดโรคระบาดเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เราจะจับมือกับคนแปลกหน้าเช็คแฮนด์หรือกอดเพื่อนแต่ในปัจจุบันเนี่ยผู้คนต่างกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการติดต่อทางกายภาพกับคนอื่นอย่างน้อยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ปฏิบัติตามกฎการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ social distance นั่นเองและเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาถูกสุขอนามัยตลอดเวลาจากพฤติกรรมของคนทั่วไปได้เปลี่ยนไปเนื่องจากโรคระบาดจึงไม่แปลกใจเลยที่ธุรกิจจำนวนมากพยายามสร้างความปลอดภัยและถูกสุขอนามัยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ซื้อและเข้าใช้บริการสินค้าเช่นหากคุณมีธุรกิจร้านอาหารซึ่งคุณพยายามจะทำตามกฎและมาตรการตามรัฐบาลได้กำหนดไว้และพยายามทำความสะอาดร้านเพิ่มมาตรการความปลอดภัยมากขึ้นหรืออาจจะโฆษณาว่าร้านของคุณมีมาตรการการป้องกันต่างๆเพื่อลดความกังวลใจให้กับลูกค้าโดยเฉพาะอย่างภาคการท่องเที่ยวแน่นอนความปลอดภัยและความสะอาดเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญเอามากๆคุณอาจจะต้องพยายามโปรโมทว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆบ้างเพื่อความน่าเชื่อถือและยังคงดำเนินธุรกิจต่อไปปัจจุบันนี้ตลาดยังคงต้องการธุรกิจเกี่ยวกับสุขอนามัยเป็นอย่างมากซึ่งคุณอาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงและแก้ไขได้เช่นกันครับธุรกิจที่3คือ Social Marketing Agency Agency Marketing เนี่ยไม่มีอะไรมากไปกว่าบริษัทโฆษณาที่เน้นการสร้างยอดขายให้กับธุรกิจด้วยเทคนิคและแคมเปญที่หลากหลายบนแพลตฟอร์มชั้นนำที่พวกเขาเรียกว่า SMMA ซึ่งย่อมาจาก Social Media Marketing Agency นั่นเองเนื่องจากหลายธุรกิจต้องการเปลี่ยนไปใช้อินเทอร์เน็ตทำให้เกิดเอเจนซี่เหล่านี้ผุดขึ้นมามากมายจนผมเรียกมันว่าคือเทรนด์นั่นเองดังนั้นตอนนี้คงไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะเริ่มต้นธุรกิจตลาดโซเชียลมีเดียเพราะมีการแข่งขันที่สูงมากๆและมีศักยภาพด้วยเช่นกันอาจไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากนักในการเริ่มต้นสิ่งที่ต้องทำหากคุณสนใจเริ่มต้นธุรกิจดังกล่าวก็คือคุณอาจจะต้องรอจนกว่าความหนาแน่นทางการแข่งขันจะจางลงธุรกิจเกิดใหม่เหล่านี้จะล้มเหลวด้วย2 สาเหตุหลักๆก็คือ 1. พวกเขาไม่มีประสบการณ์และทักษะใดๆเลยและ 2. พวกเขามีแรงจูงใจที่ไม่เพียงพอหรืออาจจะเลิกทำไปเลยก็ได้หากคุณรู้สึกสนใจและจริงจังที่จะเดินสายงานนี้คุณควรรีบเรียนรู้ทักษะใหม่ๆกลยุทธ์และโปรแกรมต่างๆโดยเร็วเลยล่ะครับและนี่ก็คือ3ธุรกิจที่จะพุ่งแรงสุดๆในช่วงปี 2022 เพราะโควิด -19 เราจะสังเกตได้ว่า3ธุรกิจเหล่านี้เป็นธุรกิจที่เติบโตมาจากโควิด -19 ทั้งนั้นโควิด -19 ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นผู้ประกอบการหรือธุรกิจต่างๆต้องทำการเปลี่ยนแปลงตามผู้บริโภคไปครับซึ่งสุดท้ายแล้วธุรกิจไหนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดนั่นคือธุรกิจที่สามารถอยู่รอดได้นานที่สุดครับ